เด็กคนหนึ่งที่เกิดจากคำขออันต้องห้ามถูกแม่ทอดทิ้งตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเพราะถูกตราว่าเป็นต้นเหตุแห่งความตายเขาเติบโตมาโดยไม่รู้ว่าเลือดในกายเขาคือสายเลือดของครุฑผู้เป็นศัตรูของเผ่าพันธุ์งูแต่เขาไม่เลือกความแค้นเขาเลือกความเมตตาและนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนโชคชะตาทั้งหมดเขารอดจากถ้ำที่พ่อเคยตายเขารักษาชีวิตของเจ้าหญิงที่ไม่รู้จักเขากลายเป็นลูกครึ่งครุฑที่ได้รับพรจากศัตรูแต่จงอย่าลืมว่าพญานาคให้อภัยได้แต่สายเลือดครุฑไม่มีวันหายจากความแค้นของบางตระกูลวันนี้คิรีเลือกเมตตาแต่พรุ่งนี้จะมีใครเลือกทำลายเขาหรือไม่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้อดีตจะปล่อยเขาเป็นอิสระหรือกลืนเขากลับไปในวังวนของสงครามเลือดติดตามได้ในคีรีครุฑตำนานของเลือดที่ไม่ได้เลือกจะเกิดแต่เลือกจะเปลี่ยนโลกด้วยหัวใจของตนเองมีเรื่องเล่าที่คนในเมืองเล็กๆท่ามกลางขุนเขาแห่งหนึ่งกระซิบต่อกันมานานนักว่าทุกครั้งที่มนุษย์ฝืนธรรมชาติทำในสิ่งที่ไม่ควรขอสิ่งที่ได้อาจไม่ใช่พรแต่อาจเป็นคำสาปที่ต้องชดใช้ด้วยเลือดที่เมืองนั้นมีเศรษฐีหนุ่มนามว่าขุนราเมศวรชายหนุ่มผู้มีเรือนทองสูงใหญ่มีสวนผลไม้และข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เขามีภรรยาหญิงสาวงามหยดชื่อว่าแม่หญิงกาลเกตผู้ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของขุนราเมศวรจนยอมทำทุกสิ่งให้ได้แต่นานวันคู่ชีวิตคู่นี้แม้มีทุกอย่างแต่ไร้ซึ่งลูกหลานไว้สืบสกุลจนวันหนึ่งแม่หญิงกาลเกตตั้งครรภ์เสียทีเสียงหัวเราะของคนทั้งเรือนเปลี่ยนไปด้วยความหวังแต่แทนที่เรื่องราวจะราบรื่นหญิงสาวกลับมีความอยากประหลาดที่ควบคุมไม่ได้นางร่ำไห้ว่าตนมีความต้องการบางอย่างในใจอยากลิ้มรสไข่งูขาวของต้องห้ามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าเป็นไข่ของพญานาคเผือกเจ้าของทำร้างในป่าใหญ่ใครก็ตามที่คิดแตะต้องไม่มีวันได้กลับมาเล่าเรื่องให้ใครฟังขุนราเมศวรเมื่อได้ฟังคำขอของภรรยาแม้รู้ว่าอันตรายสักเพียงใดแต่ด้วยความรักที่มีเขายอมฝืนโชคชะตายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อนำไข่นั้นมาให้ภรรยาอันเป็นที่รักชาวเมืองต่างเอ่ยปากเตือนแต่ขุนราเมศวรไม่เคยหวั่นไหวเขาเชื่อว่าหากทำเพื่อความสุขของภรรยาและลูกในครรภ์จะเป็นบุญหนักสักใหญ่ในชีวิตเขาค่ำวันนั้นชายหนุ่มมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่เพียงลำพังแสงจันทร์เพียงครึ่งเสี้ยวสาดลงบนเส้นทางรกชัดลมหอบกลิ่นเปลือกไม้ผสมดินเปียกโชยมาเป็นระยะเสียงสัตว์กลางคืนร้องประสานกับเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงขึ้นทุกขณะขุนราเมศวรเดินลึกเข้าไปจนถึงปากถ้ำในมือกำดาบแน่นขณะที่สายตาจับจ้องไปยังรังไข่ขนาดใหญ่วางอยู่ในซอกหินรายล้อมด้วยเถาวัลย์สีขาวซีดและที่นั่นเองกลางเงามืดงูเผือกใหญ่ขดตัวอยู่เงียบๆลำตัวขาวนวลดวงตาสีแดงฉานเหมือนไฟโลกันมันไม่ได้พุ่งเข้าใส่ในทันทีแต่กลับค่อยๆเงยหัวขึ้นจ้องขุนราเมศวรนิ่งเหมือนรู้ว่ามนุษย์ตรงหน้าคิดจะทำอะไรขุนราเมศวรกัดฟันแน่นเงื้อมือจะคว้าไข่แต่ยังไม่ทันสัมผัสเปลือกไข่แม้แต่น้อยเงางูสีขาวก็พุ่งเข้าตวัดพันร่างเขาในชั่วพริบตาเสียงหวีดร้องของขุนราเมศวรดังสะท้อนก้องไปทั่วถ้ำเลือดสีแดงสดเปรอะเปื้อนพื้นหินขรุขระไข่งูขาวตกลงแตกกระจายไหลเยิ้มออกมาเหมือนหยดไข่มุกปนเลือดรุ่งเช้ามีคนพบเพียงร่างไร้วิญญาณของขุนราเมศวรนอนนิ่งอยู่ในถ้ำที่เย็นเฉียบไร้เสียงชีวิตและข่าวร้ายก็มาถึงเรือนทองของเศรษฐีแม่หญิงกาลเกตเมื่อได้ยินกลับมิได้ร่ำไห้อย่างหญิงที่สูญเสียสามีทั่วไปนางเพียงกำมือแน่นน้ำตาไหลแต่กลับเอ่ยด้วยเสียงขมขื่นว่าเจ้าลูกในท้องนั่นแหละเป็นผู้พรากสามีเข้าไปเพราะเจ้าขอข้าจึงต้องเสียคนที่ข้ารักเสียงเล่าขานบอกว่านับแต่วันนั้นในใจของแม่หญิงกาลเกตไม่เคยมีที่ว่างให้ลูกในครรภ์อีกเลยและเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นว่ากันว่าความรักของแม่มักยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกนี้แต่ไม่ใช่กับแม่หญิงกาลเกตนับแต่วันที่ขุนราเมศวรจากไปหัวใจของหญิงสาวที่เคยอ่อนหวานก็แข็งกร้าวยิ่งกว่าหินผาเธอปิดห้องเงียบไม่ออกมาให้ใครเห็นหน้าปล่อยให้คนในเรือนลือกันไปต่างๆนานาแต่แล้วเมื่อถึงวันคลอดเสียงทารกชายตัวน้อยร้องจ้ากึกก้องไปทั่วเรือนทองหญิงสาวเพียงแค่ปลายตามองน้ำตาไหลแต่ไม่ใช่เพราะความรักกลับเป็นน้ำตาของคนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังนางมองลูกในอ้อมแขนแล้วเอ่ยเสียงเย็นชาเจ้าคือคำสาปเจ้าคือหายนะที่พรากสามีเข้าไปข้าจะไม่เลี้ยงดูเจ้าขอให้เจ้าพบชะตาของตัวเองรุ่งเช้าวันถัดมา
แม่หญิงกระเกตให้สาวใช้พาเด็กน้อยไปวางไว้ในตะกร้าไหวใบเก่าใช้ผ้าฝ้ายห่อกายอย่างดีผูกขอบตะกร้าแน่นก่อนปล่อยลอยไปกับสายน้ำที่ไหลเอื่อยออกจากเมืองหากเจ้าไม่สมควรมีชีวิตขอให้สายน้ำนี้พรากเจ้าไปเสียงแม่หญิงกระซิบเบาๆข้างตลิ่งก่อนหันหลังเดินจากแต่สายน้ำนั้นหาใช่ใจร้ายกับเด็กน้อยไม่ตะกร้าไหวลอยผ่านซอกหินผ่านกอไผ่ผ่านดงหญ้าริมน้ำก่อนจะเกยขึ้นที่กระท่อมเก่าๆริมลำธารในกระท่อมนั้นมีสองตายายตาอินกับยายคำสองคนเท่าผู้ยากจนแต่มีใจเมตตายายคำได้ยินเสียงเด็กร้องแผ่วเบาลอยมาตามสายลมรีบวิ่งไปริมตลิ่งก่อนจะพบตะกร้าหวายติดอยู่กับรากไม้ตาอินมาดูเร็วเสียงยายเรียกพร้อมหยิบตะกร้าขึ้นมาอย่างระมัดระวังเมื่อแกะผ้าออกสองตาแก่ได้เห็นใบหน้าเล็กๆแดงระเรื่อของทารกชายคนหนึ่งในตากลมโตจ้องมองโลกอย่างสงบไร้เดียงสายายคำอุ้มเด็กน้อยแนบอกน้ำตาไหลช้าๆพลางพูดว่าฟ้าส่งมาให้เราต่อไปนี้เจ้าคือลูกของยายแล้วนะและเพราะพบที่ลำธารกลางขุนเขาสองตายายจึงตั้งชื่อให้ว่าคีรีแปลว่าขุนเขาหวังให้เขาเติบโตแข็งแรงดั่งขุนเขาที่ต้านทานได้ทุกลมฝนวันคืนผ่านไปคีรีเติบโตเป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีมีน้ำใจช่วยตายายทำงานเล็กๆน้อยๆตั้งแต่อย่างเล็กแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใครๆในหมู่บ้านประหลาดใจเด็กคนนี้ไม่เคยกลัวงูเลยไม่ว่าจะเจองูเลื้อยผ่านหน้าหรือแม้แต่งูเห่าแผ่แม่เบี้ยคีรีกลับยืนมองนิ่งๆไม่หวาดหวั่นแม้แต่น้อยเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเสียงคนในหมู่บ้านซุบซิบกันเงียบๆและเมื่อคีรีอายุได้15ตาอินกับยายคำเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กแววตาที่ลึกขึ้นแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาจึงตัดสินใจพาไปหาหลวงปู่โสมฤาษีเท่าผู้ปลีกวิเวกอยู่ในถ้ำกลางป่าเพราะอยากรู้ว่าเด็กที่ฟ้าประทานมาเช่นนี้แท้จริงแล้วมีชะตาเป็นเช่นไรแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าโชคชะตาของเด็กคนนี้กำลังจะนำพาเรื่องราวใหญ่หลวงที่เกี่ยวพันกับความขัดแย้งระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่เกลียดชังกันมานานยามเช้าของวันนั้นตาอินกับยายคำพาคีรีเดินเท้าฝ่าดงไม้หนาทึบมุ่งหน้าสู่ถ้ำกลางขุนเขาที่ซึ่งหลวงปู่โสมฤาษีเท่าผู้เร้นกายอยู่นานนับ10 ปีผู้เท่าที่ชาวบ้านนับถือว่าเป็นผู้อย่างรู้ดวงชะตาและธรรมชาติหลวงปู่นั่งนิ่งใต้ต้นไทรใหญ่สายตาขาวขุ่นแต่เฉียบคมเหมือนมองทะลุหัวใจคนตายายพาคีรีนั่งลงก้มศีรษะกราบอย่างนอบน้อมลูกข้าไม่กลัวงูเลยแม้แต่น้อยตาอินเอ่ยเสียงเบาข้าอยากรู้ชะตาเด็กคนนี้เป็นอย่างไรหลวงปู่ไม่ตอบในทันทีท่านเพียงแต่ลืมตาขึ้นช้าจ้องใบหน้าของคีรีนิ่งนานก่อนจะเอื้อมมือมาลูบศีรษะเด็กหนุ่มเบาๆและแล้วหลวงปู่ก็ถอนหายใจเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของคนธรรมดาเสียงหลวงปู่หนักแน่นแต่ไม่ดังนักกลับเยือกเย็นจนขนลุกในสายเลือดของเขามีเชื้อแห่งครุฑสายเลือดของเจ้าเวหาศัตรูแห่งพญานาคตาอินกับยายคำถึงกับตาเบิกโพลงแม้แต่คีรีเองก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอแต่หลวงปู่ยังพูดต่อเขาเกิดจากคำขอที่ผิดธรรมชาติเกิดจากความโลภและความขลาดของมนุษย์จึงติดวิบากกรรมเป็นหนี้เลือดเป็นลูกครึ่งคนครุฑที่แบกบาปของผู้เป็นแม่เอาไว้แต่เกิดแล้วหมายความว่ายังไงหรือหลวงปู่ยายคำถามเสียงสั่นหลวงปู่หลับตาลงช้าถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะเอ่ยว่ามารดาของเขาคือผู้ที่ขอคงต้องห้ามจากเผ่าพันธุ์งูคุณพ่อของเขาตายเพราะคำขอนั้นจิตใจของเด็กคนนี้จึงมีเสี้ยวหนึ่งที่ผูกพันกับกรรมแห่งพญานาคคีรีนั่งฟังเงียบๆแต่ภายในหัวใจปั่นป่วนไม่เข้าใจนักว่าทำไมโชคชะตาของตนเองถึงได้ยุ่งเหยิงเช่นนี้ข้าจะถูกนาคทำร้ายหรือไม่ขอรับคีรีถามด้วยเสียงมั่นคงหลวงปู่ยิ้มบางหากเจ้าเลือกเส้นทางผิดเจ้าย่อมเป็นศัตรูกับนาคตลอดกาลแต่หากเจ้าเลือกทางแห่งคุณธรรมเมตตาเจ้าจะเปลี่ยนชะตานี้ได้หลวงปู่โสมไม่ได้สอนคีรีด้วยคาถาอาคมไม่ได้ให้ดาบไม่ได้ให้สัตราแต่กลับสอนเขาด้วยเมตตาความอดทนและความจริงใจศัตรูของเรานั้นไม่ได้มีแต่คนที่ถืออาวุธเข้าหาเราเท่านั้นหากแต่รวมถึงความโกรธความเกลียดและความอาฆาตในใจเราด้วยคีรีรับคำสอนเหล่านั้นไว้เต็มหัวใจตั้งมั่นว่าจะเป็นคนดีจะไม่ปล่อยให้โชคชะตาเป็นผู้กำหนดตัวเขาแต่เพียงฝ่ายเดียวเวลาผ่านไปคีรีเติบโตขึ้นกำยำหน้าตาคมเข้มมีวาจาสุภาพและน้ำใจงามช่วยเหลือชาวบ้านเสมอ
ไม่เลือกว่าจะเป็นคนหรือสัตว์จนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่คีรีออกเดินหาของป่าได้พบงูเขียวตัวน้อยถูกบ่วงของพรานเกี่ยวรัดแน่นจนดิ้นแทบไม่ไหวงูน้อยสั่นระริกมองคีรีด้วยสายตาอ้อนวอนคีรีไม่ลังเลค่อยๆ คลายบ่วงออกปลดเชือกออกอย่างระมัดระวังแล้วยังหยิบสมุนไพรมาทาแผลให้อีกด้วยก่อนจะปล่อยงูตัวนั้นให้กลับเข้าป่าไปแต่งูน้อยกลับไม่รีบหนีมันเงยหน้าขึ้นด้วยเสียงเบาราวกับลมพัดผ่านใบไผ่ข้าชื่อสุรีเจ้าจงไว้ให้ดีคีรีขมวดคิ้วนึกว่าหูฝาดแต่งูน้อยเลื้อยหายไปแล้วและเด็กหนุ่มผู้มีเมตตาหารู้ไม่ว่าการช่วยชีวิตงูเล็กๆตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาทั้งชีวิตตะวันคล้อยต่ำไปทางตะวันตกเงาไม้ทอดยาวทาบพื้นดินเสียงจักจั่นเร่งเร้าเหมือนเตือนว่ากลางคืนกำลังจะมาเยือนในเมืองหลวงอันห่างไกลจากหมู่บ้านของคีรีมีข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วเจ้าหญิงผู้เลอโฉมแห่งแผ่นดินนามว่ามณีวันล้มป่วยหนักถูกงูพิษกัดระหว่างที่เสด็จไปยังสวนหลังวังพิษร้ายของมันหนักหนานักแม้หมอหลวงจะระดมกำลังรักษาเท่าไหร่ก็ไม่อาจถอนพิษนั้นออกได้ในยามที่ผู้คนสิ้นหวังราชสำนักเริ่มส่งคนออกประกาศหาผู้ที่สามารถช่วยชีวิตเจ้าหญิงได้หากใครสามารถนำยาถอนพิษที่ได้ผลมาจริงจะได้รับรางวัลใหญ่และได้ชื่อเสียงเกียรติยศตลอดกาลข่าวนี้เดินทางไกลไปถึงชายป่าที่คีรีอาศัยอยู่หลวงปู่โสมเมื่อได้ยินเข้าก็นิ่งไปเนิ่นนานก่อนจะเอ่ยขึ้นช้าๆด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นเจ้าน่าจะไปช่วยเด็กน้อยหากพิษนั้นเป็นพิษนาคมีเพียงน้ำอมฤตจากราชาแห่งนาคเผือกเท่านั้นที่จะถอนพิษนั้นได้คีรียกมือไหว้หลวงปู่ด้วยความเคารพข้าขออาสาไปเองขอรับข้าจะขอด้วยใจไม่ใช่แย่งชิงขอเพียงโอกาสได้ช่วยชีวิตคนหลวงปู่เพียงแต่พยักหน้าเบาๆดวงตาใต้เปลือกตาปิดสนิทแต่เหมือนมองเห็นไกลออกไปถึงปลายทางของโชคชะตาเส้นทางสู่ถ้ำของนาคเผือกนั้นไม่ได้ง่ายได้คีรีเตรียมตัวออกเดินทางด้วยหัวใจแน่วแน่ไร้ซึ่งความเกลียดชังไม่มีความโกรธไม่มีความอาฆาตเต็มไปด้วยเพียงความตั้งใจจะช่วยชีวิตของเจ้าหญิงผู้ซึ่งเขายังไม่เคยพบหน้าเขาเดินเท้าเข้าสู่ป่าลึกผ่านหุบเขาผ่านลำธารผ่านซากปรักหักพังเก่าแก่ที่ผู้คนหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ยิ่งลึกเข้าไปเสียงสัตว์ป่าก็ยิ่งเงียบลงมีเพียงเสียงฝีเท้าของคีรีกับเสียงลมหายใจของตัวเองในมือของเขามีเพียงถุงสมุนไพรน้ำสะอาดและเชือกเส้นหนึ่งไม่มีดาบไม่มีธนูไม่มีอาวุธใดๆติดกายเพราะเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าในการเดินทางครั้งนี้เขาจะไม่ต่อสู้เขาจะไม่ฆ่าเขาจะขออย่างสงบอย่างผู้ที่มีแต่ใจเต็มไปด้วยเมตตาและในที่สุดเมื่อเดินทางมาถึงหน้าปากถ้ำใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านน้ำตกเสียงน้ำกระทบหินดังก้องสะท้อนท้องถ้ำเย็นเฉียบเหมือนซ่อนอะไรเอาไว้เบื้องลึกคีรีสูดลมหายใจเข้าลึกๆก้าวเข้าไปในความมืดของถ้ำในหัวใจรู้ดีว่าที่นี่เองคือถ้ำแห่งนั้นถ้ำที่พ่อของเขาเคยย่างเท้าเข้ามาแล้วไม่ได้ออกไปอีกเลยและในถ้ำนั้นเองเขากำลังจะได้พบกับความจริงของโชคชะตาที่ถูกผูกพันเอาไว้ด้วยเลือดด้วยคำขออันผิดบาปของผู้เป็นแม่ความเย็นเฉียบในถ้ำลึกชอนชัยเข้ามาในทุกอนูของร่างกายเสียงน้ำหยดลงบนหินดังเป็นจังหวะช้าๆกลางความมืดที่ไร้ซึ่งแสงใดๆคีรีก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ลังเลหัวใจของเขามั่นคงเต็มไปด้วยเจตนาแห่งเมตตาไม่มีความกลัวไม่มีความกลัวไม่มีความแค้นยิ่งลึกเข้าไปกลิ่นอายบางอย่างในอากาศยิ่งเข้มข้นกลิ่นดินชื้นปะปนกับกลิ่นเย็นๆเหมือนโลหะเก่าแก่คีรีรู้ทันทีว่าตนเองเข้าใกล้รังของนาคแล้วและในที่สุดสายตาของเขาก็เห็นรังไข่ขนาดใหญ่ซุกตัวอยู่ในซอกหินเงางามเหมือนไข่มุกสีขาวซีดเรียงรายกันอยู่นับ10 ฟองรอบข้างปกคลุมด้วยเถาวัลย์สีเงินบางเบาเบื้องหน้าไข่นั้นมีเงาหนึ่งขดตัวอยู่ลำตัวยาวใหญ่สีขาวนวลเป็นประกายใต้แสงจากโพรงเพดานถ้ำที่ปล่อยให้แสงจันทร์ลอดเข้ามาเพียงน้อยนิดนั่นคือพญานาคเผือกเจ้าของไข่เจ้าของถ้ำและเจ้าของชะตากรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตของคีรีดวงตาสีแดงฉานของนาคเผือกค่อยๆเปิดขึ้นจ้องมองมนุษย์ผู้กล้าเดินเข้ามาโดยไร้อาวุธไร้การป้องกันใดๆคีรีคุกเข่าลงช้าๆประสานมือไว้เหนือศีรษะก้มหน้าด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เปี่ยมด้วยความนอบน้อมข้าคีรีขอคารวะท่านพญานาคข้ารู้ดีว่าข้าคือลูกของผู้ที่เคยขโมยไข่ของท่าน
ข้ารู้ดีว่าความผิดนั้นยังติดอยู่ในสายเลือดของข้าแต่ในวันนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อชิงสิ่งใดมิได้มาเพื่อแก้แค้นหากแต่ข้ามาขอด้วยใจข้ามาด้วยศรัทธาขอท่านเมตตาให้ข้าได้นำยาถอนพิษไปรักษาชีวิตของเจ้าหญิงผู้บริสุทธิ์นางไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับบาปของข้าเสียงในถ้ำเงียบลงแม้เสียงหยดน้ำก็เหมือนไม่กล้าดังนาคเผือกขยับลำตัวช้าๆเงยหัวสูงสง่าแต่ดวงตายังจ้องคีรีไม่วางตาเจ้ารู้หรือไม่ว่าผู้เป็นบิดาของเจ้าเคยย่ำยีถ้ำแห่งนี้เคยแย่งไข่ของข้าไปโดยไม่ฟังคำทัดทานของข้าเจ้าเลือดครุฑแต่เจ้าไม่ได้เลือกจะบินเข้ามาเหมือนครุฑตัวอื่นเจ้ากลับเลือกจะมาโดยไร้อาวุธไร้เขี้ยวเล็บคีรีเงยหน้าขึ้นสบตาพญานาคโดยไม่หลบสายตาแม้จะมีเลือดครุฑในกายแต่ข้าเลือกทางของตนเองข้าไม่เลือกทางแห่งความแค้นข้าเลือกที่จะเลือกที่จะยอมรับผิดและขอการให้อภัยนาคเผือกนิ่งไปเนิ่นนานก่อนจะเอ่ยช้าๆหากเจ้าเลือกจะขอด้วยใจจริงข้าจะให้แต่ข้าขอถามเจ้าหนึ่งคำหากผู้ที่ถูกพิษนั้นไม่ใช่เจ้าหญิงหากเป็นคนธรรมดาหากเป็นคนยากจนเจ้าจะยังเดินมาถึงที่นี่หรือไม่คีรีไม่รีรอตอบข้าจะทำเช่นเดียวกันไม่ว่านางจะเป็นใครข้าขอเพียงโอกาสช่วยชีวิตผู้ที่ทุกข์ยากพญานาคขาวค่อยๆเลื้อยเข้าไปยังซอกหินหยิบขวดแก้วเล็กๆใส่น้ำอมฤตวางลงตรงหน้าคีรีจงนำสิ่งนี้ไปขอให้เจ้าจงรักษาคำพูดและขอให้เจ้าจงจำไว้ว่าผู้ที่เลือกเมตตาจะเปลี่ยนโชคชะตาของตนเองได้แม้จะเกิดมาจากกรรมเก่าคีรีประสานมือกราบลงกับพื้นถ้ำเต็มดวงใจขอบคุณท่านพญานาคขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่ให้โอกาสข้าและในขณะที่คีรีกำลังจะลุกขึ้นจากพื้นดินงูน้อยสีเขียวตัวหนึ่งก็เลื้อยออกมาจากข้างถ้ำเข้ามาเลื้อยเคียงข้างพญานาคเจ้าจำข้าได้ไหมข้าชื่อสุรีคีรียิ้มอย่างอ่อนโยนพยักหน้าเบาๆขอบคุณเจ้าสุรีขอบคุณที่ช่วยข้าพามาถึงที่นี่แล้วคีรีก็ลุกขึ้นถือตะกร้ายาเดินออกจากถ้ำกลับสู่เส้นทางที่เขาจากมารู้ไหมว่าการเลือกเมตตาในครั้งนี้ได้เปลี่ยนชะตาของเขาไปตลอดกาลคีรีก้าวออกจากถ้ำอย่างสงบในมือของเขามีขวดยาเล็กๆที่เปล่งประกายเย็นเยียบดั่งแสงจันทร์ยามค่ำคืนแม้การเดินทางจะเหนื่อยล้าแต่หัวใจของเขากลับเบาสบายอย่างประหลาดเขากลับมาถึงเมืองหลวงพร้อมยาถอนพิษเข้าเฝ้ากษัตริย์และหมอหลวงพร้อมนำยาไปรักษาเจ้าหญิงมณีวันที่นอนอ่อนแรงจนแทบไร้ลมหายใจพิษงูแทรกซึมไปทั่วร่างไม่มีใครคิดว่านางจะรอดคีรียื่นขวดยาให้อย่างนอบน้อมขอให้ท่านใช้สิ่งนี้มันเป็นน้ำอมฤตจากราชาแห่งนาคเผือกข้าขอมอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนข้าขอเพียงชีวิตของเจ้าหญิงกลับมาเท่านั้นหมอหลวงหยดน้ำยาเพียงไม่กี่หยดลงที่ริมฝีปากของเจ้าหญิงทุกสายตาจับจ้องเงียบงันราวกับโลกหยุดหมุนแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นร่างของเจ้าหญิงค่อยๆคลายอาการเกร็งสีหน้าซีดเซียวเริ่มกลับมามีเลือดฝาดเปลือกตาที่ปิดสนิทขยับเล็กน้อยก่อนที่นางจะลืมตาขึ้นช้าๆเสียงถอนหายใจโล่งอกดังไปทั่วห้องราชสำนักเปลี่ยนไปด้วยความดีใจพระราชาเองถึงกับมีน้ำตาคลอเบ้าหมอหลวงค้อมศีรษะให้คีรีด้วยความเคารพอย่างสูงสุดเจ้าหญิงมณีวันเมื่อฟื้นขึ้นสบตาคีรีที่ยืนอยู่ข้างเตียงนางยิ้มบางๆทั้งที่ยังอ่อนแรงขอบคุณท่านผู้มีพระคุณข้าติดหนี้ชีวิตท่านคีรีเพียงยกมือไหว้เบาๆและกล่าวด้วยถ้อยคำอ่อนน้อมชีวิตของท่านมีค่ามากกว่าความแค้นในอดีตของข้าขอเพียงได้เลือกทางของตนเองไม่ให้โชคชะตาเก่ากำหนดว่าข้าต้องเป็นศัตรูกับพญานาคข้าขอเพียงได้ใช้ชีวิตด้วยเมตตาวันเวลาผ่านไปเจ้าหญิงมณีวันแข็งแรงขึ้นข่าวเรื่องชายหนุ่มผู้แบกบาปแต่เลือกทางแห่งคุณธรรมแพร่สะพัดไปทั่วผู้คนกล่าวขานชื่อของคีรีด้วยความชื่นชมพระราชาทรงเชิญคีรีเข้าวังบ่อยครั้งเพื่อพูดคุยจนในที่สุดความรักก็ค่อยๆก่อร่างขึ้นระหว่างคีรีกับเจ้าหญิงมิใช่เพราะความยิ่งใหญ่หรือชื่อเสียงหากแต่เป็นเพราะหัวใจที่แท้จริงของเขาที่เลือกเมตตาแทนความเกลียดชังเมื่อถึงวันแต่งงานของทั้งสองราชสำนักเต็มไปด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะไม่มีใครรู้เลยว่าสายเลือดของเจ้าบ่าวในพิธีนั้นคือสายเลือดครุฑศัตรูแห่งนาคเก่าแก่นับพันปีแต่เจ้าบ่าวผู้นั้นได้เลือกเองที่จะไม่เป็นศัตรูของผู้ใดในคืนแต่งงานขณะที่แสงจันทร์ทอประกายอ่อนๆเหนือเวหาเสียงหนึ่งลอยมาตามสายลมเจ้าชนะแล้วเจ้าชนะใจตนเอง
นั่นคือเสียงของพญานาคเผือกที่เฝ้ามองอยู่แต่ไกล เรื่องราวของคีรีลูกแห่งครุฑผู้เลือกเส้นทางแห่งคุณธรรมจึงถูกเล่าขานต่อๆกันไป ว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่สายเลือด ไม่ใช่โชคชะตาที่จะกำหนดว่าคนหนึ่งคนจะเป็นเช่นไร หากแต่เป็นการกระทำและความเลือกของใจตนเอง